กรงใหญ่เสร็จแล้วถ้าย้ายไม่อยู่กรงใหญ่ตอนนี้ได้อยู่ไหนมันมี2 ตัวแต่เห็นตัวเดียวนะจำตัวชกุลตัวจำตัวเร็วโอ้มาแล้วชิ้นสุดท้ายแล้วนะเหลือ2 ชิ้นใช่เลยพวกกระเพี้ยนยาวจนจะกลัวกระทิงกับวัวแดง